Hi everyone, this is IDS Magazine. At this stop, we have come to the booth of Mitutoyo, Thailand. And today we are privileged to have Kun Thanawat, Manager Sales Department, to show us around the booth. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะก่อนอื่นเลยทักทายออเดียนซ์นิดนึง ครับ ค่ะ สวัสดีครับผมธนวัฒน์มีพรหมดีนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทมิตูโตโยประเทศไทยจำกัดครับ The 2024 Manufacturing Expo Special Report is sponsored by ICP DAS. ICP DAS is dedicated to the development of industrial automation control, offering comprehensive solutions for smart factories and complete applications for the IIoT. บอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของบริษัทสักเล็กน้อยค่ะ ครับประวัติของมิตูโตโยเนี่ยบริษัทมิตูโตโยประเทศไทยเนี่ยก่อตั้งมามากกว่า 90 ปี โดยท่านดรเยฮานุมตะนะครับมากกว่า 90 ปีที่ประเทศญี่ปุ่นสำหรับประเทศไทยนั้นก็ก่อตั้งมามากกว่า 25 ปีนะครับซึ่งดูแลลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมแทบจะทุกอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นงานออโตโมทีฟงานเซมิคอนดักเตอร์หรือแม้แต่กระทั่งงานโมลดิ้งนะครับมิตูโตโยสามารถตอบโจทย์ลูกค้าทุกงานอุตสาหกรรมครับแล้ววันนี้มิตูโตโยนำ Product อะไรมาโชว์เคสที่งานบ้างคะ ทางด้านซ้ายมือของผมที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้นะครับเป็นเครื่องมือวัด3แกนเราเรียกว่า Coordinate Measuring Machine นะครับซึ่งสามารถที่จะโหลดร่วมกับงานออโตเมชันได้ซึ่งทุกท่านได้เห็นตอนนี้ก็คือจะเป็นการเป็นแบบหัวโปรบรับสัญญาณนะครับสามารถที่จะหมุนองศาเพื่อรองรับกับสัญญาณของชิ้นงานได้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะนำเครื่องตรงนี้ไปใช้ในรายการผลิตเพราะว่าเครื่องจะรองรับโดยการซัพพลายโดยเฉพาะไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับที่เห็นอยู่บนหน้าจอตรงนี้คืออะไรครับสำหรับซอฟต์แวร์ในการปฏิบัติงานของเราเรียกโปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม M-Cosmos นะครับซึ่งข้อดีของโปรแกรมของเราเนี่ยสามารถสร้างโปรแกรมอัตโนมัติโดยมีชื่อซอฟต์แวร์ว่า MyCAD Planner นะครับโดย MyCAD Planner ซอฟต์แวร์ตัวนี้หรือเราเรียกมาอีกอย่างหนึ่งว่าคล้ายๆกับ CAD-CAM นั่นเองนะครับโหลด 3D เข้าไปโปรแกรมก็สามารถ generate การวัดโปรแกรมอัตโนมัติได้เลยครับว้าวเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เครื่องต่อไปกันเลยนะคะยินดีครับสวัสดีครับผมขอเชิญมาทางด้านซ้ายมือในเครื่องถัดไปนะครับซึ่งเราเห็นว่าวันนี้ไฮไลท์ของเราเนี่ยเครื่องตัวนี้ที่ท่านได้เห็นเนี่ยเราเอามาทั้งหมดเนี่ย5เครื่องด้วยกันนะครับซึ่งข้อดีของเครื่องประเภทนี้นะครับชื่อของมันเรียกว่าเครื่อง Linear Heightซึ่งเป็นเครื่องประเภทวัดความสูงนะครับแต่แน่นอนแหละว่าเราสามารถที่จะวัด Dimension ออกมาเป็น 2D หาความกว้างทางด้านมิติ x และความกว้างทางด้านมิติ y ได้นะครับซึ่งข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือเราไม่สามารถที่จะเราไม่จำเป็นที่จะต้องจดบันทึกผลการวัดสามารถที่จะส่งออกผลการวัดไปยังคอมพิวเตอร์ได้เลยครับสามารถวัดได้แบบเรียลไทม์เลยวัดได้แบบเรียลไทม์สามารถสร้างโปรแกรมการวัดอัตโนมัติได้เลยครับIf you're interested in the content we discussed today, please feel free to contact Mitutoyo Thailand for more information. And if you have any questions, please feel free to leave the comments below and we'll get back to you.